รินสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วค่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะมันอยู่ในครัวแล้วที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะก็คือเป็นดอกฟันสิงโตค่ะเป็นดอกหญ้าที่เราเห็นทั่วไปตามสนามหญ้านะคะแต่วันนี้ความพิเศษก็คือเราจะเอามาลองใส่ข้าวค่ะหุงใส่ข้าวหุงข้าวใส่ดอกฟันสิงโตค่ะเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะจะมาเริ่มจากเอาข้าวของเรามาล้างก่อนนะคะล้างน้ำเอาฝุ่นออกก่อนสักรอบนึงเนาะแต่ก็เสียดายอยู่นะในน้ำเนี้ยอุดมด้วยวิตามินแต่เรามาล้างทิ้งไงแต่ว่ามันก็แบบไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีฝุ่นมีอะไรนะคะทางที่ดีล้างทิ้งก่อนสักหนึ่งรอบก็ดีโอเคมันก็จะประมาณนี้นะคะของข้าวทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าใส่น้ำประมาณไหนนี่ค่ะประมาณข้อมือนึงแต่ตอนนี้ก็จะเอาดอกฟันสิงโตเนี่ยค่ะมาเด็ดวันนี้จะลองเป็นแบบเด็ดเอาเฉพาะกลีบดอกนะคะเอาสีเหลืองๆนี่ใส่อย่างเดียวเนาะแล้วก็จะโรยเลยค่ะมาดูกันตอนท้ายว่ามันจะเป็นข้าวมันจะสีเหลืองไหมมันจะได้ผลไหมนะคะดอกฟันสิงโตเนี่ยเท่าที่ไปอ่านดูก็มีสรรพคุณเยอะแยะนะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะเอามาทำเป็นฝรั่งบางคนเขาจะเอามาทำเป็นน้ำเชื่อมอะค่ะบางคนก็จะเอามาทำเป็นผงเจลาตินอร่อยนะใส่น้ำใส่เจลาตินใส่นั่นนะคะแล้วก็มากินกับขนมปังเนาะก็อร่อยวันนี้จะลองแค่2ดอกนะคะเอาเป็นกลีบดอกเหลืองๆนี่แหละลอง2ดอกก็พอมันจะเป็นยังไงมันจะเหลืองไหมนี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะไปลองในหม้อข้าวเสียบข้าวกันเลยแต่มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเนี่ยแค่ใส่ลงไปยังไม่ทันได้เอาไปหุงเลยน้ำมันก็จะเหลืองๆนิดนึงแล้วค่ะไปค่ะไปดูในหม้อหุงข้าวกันมาเลยค่ะหม้อหุงข้าวเราตั้งไว้รออยู่แล้วเสียบเข้าไปเลยแล้วก็จะมาดูผลลัพธ์นะคะว่าจะเป็นยังไงกดเลยค่ะเดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะว่าเสร็จแล้วมันจะเหลืองไหมมันจะสวยงามแค่ไหนจ้ะตอนนี้หม้อข้าวเราก็สุกแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าข้าวที่ได้มันจะเป็นยังไงจ้ะดูกันเลย1 2 3เปิดพร้อมๆกันจ้าเฮ้ยทำไมไปกองกันอยู่ตรงขอบหมดเลยอ่ะมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลยหรือว่าเราใส่น้อยไปเราอาจจะใส่น้อยไปเนาะเนี่ยมันก็เปลี่ยนอยู่นะเปลี่ยนสีนิดนึงสีเหลืองนิดนึงแต่ว่าเอาเราอาจจะใส่น้อยเกินไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำอีกรอบค่ะแต่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดอกไม้ให้เต็มเลยค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูค่ะนี่เดี๋ยวมาดูในจานกันดีกว่าค่ะตักใส่จานกันดูนะมาตักใส่จานกันค่ะมาดูสิมันก็ยังเป็นข้าวปกติอยู่นี่ไง เราใส่น้อยไปไงมันเปลี่ยนสีอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าข้าวมันเยอะเนาะข้าวมันเยอะแล้วดอกไม้มันไม่พอไงกลีบดอกไม้แฟนซิงตัวค่ะมันไม่พอมันก็จะเปลี่ยนสีอยู่นิดนึงค่ะเป็นสีเหลืองอยู่นิดนึงนี่ไงสีไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แก้ตัวใหม่จ้ะเดี๋ยวตอนนี้ไปกินข้าวกันค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะกลับมาพบกันใหม่ในหุงข้าวอีกรอบจ้าสวัสดีค่ะ